หลายๆครั้งต่อๆกันมานะครับโน่ดูครับโอ้โหนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าห่วงมากนะครับอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าปริมาณเชื้อเพลิงที่มันมีอยู่ใต้ดินเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับไม่รู้มีอยู่เท่าไหร่นะครับมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับตอนนี้เห็นไหมครับอาสาสมัครร่วมกตัญญู